จิ้มริมตะหักให้อายุ15 ปีกระไดจนเป็นตะซักนอลูก โอ้ยวายุไปยังน้องเซเว่นคือถามสื่อตั้งแต่ขนมแบบเป่าแท้มันเป็นจังสีละแม่เลี้ยงแม่กระบังระวังตูดีๆเป่า คุณหมอจิตเวชเหลือไหมเอาคนไข้ไปรักษาหน่อยหนูรู้สึกไม่ปกติแล้ว ก่อนอื่นบอกคุณหมอรักษาจากของมันคุมก่อนก่อน ฟังน้องอาเปาสักดินนท์ครับอายุ15 ปีครับหลานไส้บอลโนพงศกรวัตหัดลองหัดล่ำพี่น้องฝากในเด้อครับ